หน่องเป็นเบอร์สามเดี๋ยวต้องส่งดีๆก่อนละโอ้เฮียมันกัดใบหลิววะโอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแอคชั่นละมันไม่โดดแล้วก็เคาะช่วยนะ